สวัสดีครับกลับมาพบกับข่าวเงาะอีกครั้งนะครับมื้อนี้ตรงกับเสาร์วันพุธที่11 มกราคม พศ 2566 นะครับพบกันอยู่ที่ตลาดบ้านหานอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามมื้อเช้านี้พายุเข้าแล้วพี่น้องฝนตกกระหน่ำเลยครับแต่ว่าก็สิมาสำรวจให้พี่น้องในเบิ่งคือเก่าสำรวจราคามื้อฝนตกมันสิเป็นส่ำใดราคางัวแต่ว่างัวนี่หลายอยู่เด้อครับแต่ว่าห้อยนี่อยู่น้ำตามห่มไม้ตามอาคารนะครับบ่ได้อยู่กับงัวเอาหม่องใดมีห้อยผมก็จังสิไปถามพี่น้องเบิ่งเด้อครับนี่ครับมันมีแต่งัวนะครับพี่น้องเจ้าของงัวบ่อยู่เจ้าของงัวบ่อยู่นะครับลบตามต้นไม้เบิดเหรอตามอาคารเบิดเอาละครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องเลาะไปเรื่อยๆอันนี้ของพ่อป่ะครับนี่มาแต่ไสนี่บ่ย่านฝนเลยดิบ่ย่านฝนเล่นบ่โอ้หอยบ่ย่านฝนครับสู่ฝนเอาปาดเขาต้องออกทีนี่ครับผมมันพ่อเดือนครับบ่ทันพ่อเดือนลูกแม่ลูกผู้น่ะลูกผู้ครับลูกผู้แม่ลูกผู้เนาะครับผมโอ้แม่หนาๆเลยเนาะแต่ลืมถามง่วงมันใส่ก่อนบอระบือเลยครับบอระบือบ้านไหนบอระบือบ อระบือโนราศีครับโนราศีกัมพี่บ่ครับผมอ๋อได้มากตัวนี่ได้มากหลายตัวดิอ๋อไปทีละตัวเฮาป้อแล้วป้อห้อยใจสูห้อยใจสูครับบ่ย่านฝนครับตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่เด้อครับพี่น้องดิแม่ลูกฝูงสิห้องเท่าไหร่เปิดไว้55,000ครับ55,000 บาทนะครับเพราะว่าแม่มันเด็กควบหนาใหญ่เลยเนาะโอ้แม่นลูกแรกคนติหัวลูก2ครับหัวลูก2เนาะครับผมอ๋อนี่ครับเปียกฝนมันยอดแม่ลูกผู้ใดตัวนี้พ่อลูกอ่ะครับลูกหลอดครับลูกหลอดเนาะลูกหลอดเห็ดใบหายก้มสูงแม่ที่ว่า140กับหนาๆใหญ่เปิดไว้ที่ 55,000 บาทเนาะราคานี่ห้องเลยครับพี่น้องห้องแล้วพี่น้องต่อใส่เงินกับของแต่ว่าแม่นี่ถือว่าเด่นความใหญ่ความหนาครับ55,000แม่ลูก2ตัวได้อีกของเฮาหน้าพี่น้องมาหาสายปู่สายขุนอันนี้ถุงผู้ใดของเจ้าตินี่ครับผมตัวแม่ตัวนี้โอ้ว่ามันตัวปู่ที่แหละครับความสูงเกือบ140ครับตัวแม่สาวน้อยเนาะครับลูกซีไว้ติลูกซีไว้096กับแต่ว่ามื้อนี้มันถือฝนจังน้อยสีเลยบ่จำปานใดแข้งขาดีเนาะลูกซีไว้096ประมาณจักเดือนละตัวนี้ปีกว่านะครับปีกว่าลูกซีไว้096ห้องไว้เท่าไหร่คุณนี่ตัวนี้49,000 บาทครับเพิ่นว่าลูกซีไว้096เปิดไว้ที่49,000 บาทเลี้ยงอีกจังน้อยกับผสมได้เนาะตัวนี้เนาะครับผมตัวนี้เพิ่นว่ามีใบมีหลอดบ่บ่มีครับบ่มีเนาะแต่ว่าเพิ่นว่าเจ้าของเก่าว่าลูกซีไว้ครับเปิดไว้ที่49,000ความสูงที่140ตัวใดอีกครับแม่ลูกครับแม่ลูกมีแม่ลูกความเตะแม่เท่านั่นแต่โอ้ครับแม่เท่านะครับบ้านลูกผู้ใดตัวนี้ขึ้นหนาเนี่ยเคบบ่อันนี้ก็สิบ่แม่นเคบซะบ่แม่ลูกแม่เด้ลูกผู้ลูกแม่ครับลูกแม่พร้อมแต่ว่าหนังหนานะครับตัวนี้ลูกตัวนี้หนังหนาฝนมันตกใส่เด้อพี่น้องสีมันอาจจะบ่สดปานใดคู่นี้ห้องเท่าไหร่เปิดไปเก็ตเก้าครับ79,000 บาทเนาะความสูงแม่เกือบ150กับแม่ลูกแม่นี่นะครับหนังหนานะครับตัวนี้หนังหนาถือว่าทรงลูกดี79,000 บาทมีสำนีน้องเขาเนาะราคานี่เป็นราคาห้องไว้เนาะต่อได้ลดได้หัวมาตาบอระบือนะครับแม่ลูกแม่เอาฝากเบอร์พี่น้องไว้นะครับผม098 205 7405ครับห้อยยังครับห้อยพิษครับห้อยพิษบอระบือเนาะครับผมห้อยสู่ชีวิตได้เลยครับฝนตกกับบ่ถอยครับสุดยอดครับโอ้ห้อยบางก้อนเปิ้นนอนเปิ้นเข่าห่มเลยนะครับเข่าห่มแต่ขั้นเบิดแล้วห้อยพิษนี่สู่ชีวิตครับสู่ฝนนี่เด้อแม่ลูกนี่55,000แม่ลูก55,000แม่ตัวนั้น79,000ครับมีแต่งัวเนื้อหนังดีนะครับเนื้อหนังดีตัวนี้ก็ลูกซีไว้49,000เนาะต่อได้ลดได้ซกได้ขอบคุณหลายๆครับขอให้โชคดีครับผมพี่น้องชมไปเรื่อยๆครับบรรยากาศฝนตกไปกับฝนกันลิ้นไปตกไปไปเมื่อกี้พี่น้องกลับมาเบิ่งเห็นอีกผู้หนึ่งครับโอ้นี่ก็ห้อยสู่ชีวิตเพื่อนละห้อยสู่ฝนสวัสดีครับขออนุญาตนะสวัสดีครับผม
มีมากตัวครับมื้อนี้ มีตัวที่สอง เหลือ2ตัวห้อยหยังก่อผมก็ลืมถาม เลยค่ะ ห้อยเหมยจากร้อยเอ็ดมันบ่ จ้า เนาะห้อยเหมยนะครับผู้ใดจำได้นะครับผมเคยทายอยู่ห้อยเหมยร้อยเอ็ด โอ้สวยอีหลีสวยอีหลี สู่ตายเลยห้อยเหมยเหลือตัวใด แล้วตัวแม่พูดสาวค่ะ นี่ติ จ้ากับเลย แม่ลูกบ่ ตัวค่ะท้ายใหญ่ โอ้เป็นแม่แยกลูกแม่ท้องสิห้องเท่าไหร่นี่ จ้า จักบาทตัวนี้ มัน23,000หาจ้า 23,500ครับพี่น้องเป็นแม่แยกลูกครับเอาเครื่องดำเครื่องแม่เท่านะครับแม่สีเท่าสูงที่เกือบ140เป็นขายลูกไปแล้วเนาะขายลูกไปแล้ว ตัวนี้ 23,000เด้ราคาห้องไว้ติ 23,500ห้อยนะครับโอ้เป็นห้อยสาวนะครับมาขายโอ้สู่ฝนนี่เลยเป็นขายเหลือแค่2ตัวเนาะตัวนี้ 23,500ราคาห้องไว้นะครับ จ้า แล้วตัวปูน้อยนี่เนี่ย ตัวผูน้อยห้องเลย23,000หาจ้า 13,500นี่นะครับตัวแม่แยกลูก23,500สูงที่140บ่มีตำหนิยังเนาะครับตัวนี้แล้วก็ตัวปู13,500มื้อนี้เอามาหลายตัวขายเบิดแล้วเหลือ2ตัวขายง่ายเนาะมีเบอร์ติดต่อพี่น้องบ่ครับผม 092ค่ะ 092 959 959 1683 1683ห้อยเหมยนะครับห้อยเหมยจากร้อยเอ็ดมื้อนี้โอ้สู่สุดยอดเลยครับ เอามาก็บ่ได้เด้ ว่ากับพ่อค่ะ พ่อไปแส เขาโฮม เข้าโฮมปลาห้อยเหมยสู่สุดยอดเลยครับผม โอ้อันนี้นะครับบรรยากาศการซื้อขายยังงัวหลายนะครับ แต่ว่าไอ้ห้อยเพิ่นบ่อยู่ครับห้อยเพิ่นหยุดหลบน้ำฝนน้ำหยังหลบลมหลบหยังเดี๋ยวพาพี่น้องชมไปเรื่อยๆมาโซนนี้กันนะโอ้โซนนี้มีฮอดไอ้สายเล่ครับสายเล่แล้วก็งัวนมก็มีมาพี่น้องมาเบิ่งสายปูสายขุนสิให้จักบาทนะมาเบิ่งบรรยากาศเพิ่นต่อรองราคาห้องจังบาทละแม่นี่ จังบาทละมื้อนี้ เพิ่นห้อง เพิ่นห้องเท่าไหร่ล่ะ ตัวละ30ฝุ่นไว้ไกลโพด ตัวละ 30,000ดิพ่ออ๋อตัวละ30,000ครับงัวปูใส่ปูใส่ขุน3ตัว4บ่ได้ติ ตัวละ30,000ครับงัวปูครับงัวปูตัวใหญ่ๆครับสูงที่130กว่า มาตลาดเดี๋ยวนี้งัวแพงไหลผมยืนขายแข็งเลย เตยืนขาแข็งงัวขึ้นหรือแพงครับพ่อมื้อนี้ แพง นัดนี้แพงขึ้นเต แม่น โอ้เอา บ่กล้า พอข่าวว่างัวนัดนี้ราคาขึ้นนะครับ ขาแข็งเลยมันบ่ก ขา ล้า แข็งเลยเต นั่นเลย ขาแข็งย้อนหนาวหรือว่าราคา เกี่ยวราคา ราคาเต บ่เกี่ยวกับหนาว บ่เกี่ยวกับหนาว อันนี้นะครับ มาเมื่อกี้พ่อไข่พ่อมาอยู่ นี่ นี่ นั่นนี่ขึ้นที่พ่อโอ้ แข็งกีดีเลย แข็งกีดีเลยตัวละ30,000ครับพี่น้องสายปูสาย เอา ขุน ผู้นี้เอาสรุปเอา กำลังต่อราคาอยู่กำลังต่อราคาคนมาเคยมาเอาถือกว่านี้มานะ อุ้ย ขอตัวละ1,000เหลือ29,000 เหลือ29,000นะครับสายปูสายขุนนะแต่ว่าตัวใหญ่นะครับ3ตัวนี่เพิ่นห้องตัวละ30,000พี่น้องชมไปเรื่อยๆบางคนนะครับนายห้อยเขาโฮมเบิดแล้วครับเขาโฮมอยู่แต่ข้านเบิดบ่มีคนอยู่กับงัวของพ่อตัวไหนครับผมของพ่อมีบ่ครับมื้อนี้ ว่ามีว่าเป็นท่ารูปเหรอครับท่ายแม่เลยครับเนี่ย ใช่แม่นี่ติแม่สาวติคือแม่ท้อง ห้อง สาวท้องแรกติ บ้านสาว ม่านสาวสูงที่เกือบ150นะครับสูง150 56,000ดิพ่อโอ้แกงขาใหญ่ดีครับแม่สาวท้องแรกท้อง56,000นะพ่อเนาะเป็นว่าท้องกี่เดือนแล้วพ่อ ท่านได้หลายเดือนแล้วครับ ท้องได้หลายเดือนเดือนกว่า หาครับ 16,000หรือ65,000ก็ 56,000 56,000หลงหลงครับ56,000 บาทนะครับสูงประมาณ150กับแม่สาวท้องแรกงัวมันใส่พ่อ โอ้เขาว่าจะสารคาม สารคามบ้านเฮานี่เนาะห้อง56,000กล้อง5เดือน6เดือนราคานี่ยังต่อได้เนาะเนาะ ต่อได้นิดๆครับ ต่อได้นิดๆต่อได้ส่งได้นะครับ มัน4เดือน พ่อมีเบอร์ติดต่อป่ะ
087 087 219 219 4944 ทั้งสองเดือนนี่ พ่อยังครับ ผสมครับ พ่อสมจากสารคามเนาะพ่อเนาะ ครับ ได้มาแม่สาวทองแรกครับห้อง56,000มีอีกบ่บ้างบ่ นี่ก็มันเป็นงาใหญ่หรอครับมันเป็นได้ลูก2แล้ว ได้ลูก2แล้วอ๋อ บ้านคือกัน บ้านคือกันติ เอาเลยเพราะว่าอะไรไหม เอาขอบคุณหลายพ่อไปโชคมันเอามาเป็นสิขายกันได้อยู่ดีครับปูสักหน่อย3ตัวนี่ ขายกันได้ไปแม่ ยังค่ะ ยังต่อรองกันเนาะ เพิ่นห้องเท่าไหร่ตัวละ 30,000ติ จ้า อ่ะบ่รู้ว่าติดตกลงกันได้บ่ครับ3ตัวนี่ห้องตัวละ 30,000 35,000 ซื้อได้ป่ะซื้อกันไป หูจักทางยางไปหรือเลย ไปพ่อแล้วก่อนนะ มันพอยังสมบ่ลีกนี่ต่ำดิ ไม่ยินงุ่มทำยังไงนี่ป้าว่าไปฟัง อ่ะห้องตัวละ 35,000ดิบ่ รถล้มให้เล่าแล้ว ลดแล้วอ๋อลดแล้ว รถแล้วยังบ่ถูกอยู่ แล้วยังบ่ต้องสู่ลดให้เท่าไหร่แล้วบ่ ร้อยผมตัวละเศร้าหาไหม ตัวละ25ตัวบักใหญ่ ศาสตร์บ่ ตัวเล็กตัวสาดบ่ ตัวละ25ก็บ่ไหวแล้วบ่ล่ะ ไม่อันนี้พูดแล้วก็เอาแล้วก็ ตัวใดพ่อตัวนี้เด้50,000เท่าไหร่ก่อน50,000เอ็ดติ ของเจ้าหัดว่าไว้ 56,000เนาะผู้ใดอยากให้ประกันทองก็เดี๋ยวสิตรวจให้เนาะพ่อเนาะ เขาเลยเป็น อ๋อครับพ่อนี่ตัวบักใหญ่นะครับ นี่เลย อืม ไม่ได้ ตำนี้บ่มีเอาพ่ออีกตัวใดอีกตัวหนึงเอาแม่นี่ติ ไม่ได้ อันนี้ก็แม่ท้องเงินติ ครับ จักเดือนเลย 2 เดือนก่อนมัน 2 เดือนกว่าสูงที่140จ้าบาทตัวนี้ ที่มัน2 42,000เนาะอ้าวเป็นแม่ท้องลูก2ในท้องเนาะแม่ติดโบสนะครับขอบหูดำขอบหาดำเครื่องดำตัวนี้ห้องไว้ที่42,000เบอร์เตงพ่อ ที่ทันอยู่ มีตอนนี้เนาะเบอร์เก้าพ่อเบอร์พ่อสมติพ่อยังก็ มาเก้า เบอร์เก้าพ่อขอบคุณหลายๆพ่อขอให้โชคหมานพ่อ